ท่าที่ได้สัมผัสกับครอบครัวเจ้าสาวทุกท่านนะครับก็รู้สึกได้ว่าเจ้าสาวเป็นที่รักของครอบครัวทุกคนมากนะครับครอบครัวทุกคนทะลุถนอมเจ้าสาวอย่างดีเลยทีนี้ผมก็กดดันนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็สัญญากับครอบครัวทุกท่านว่าจะดูแลเจ้าสาวเป็นอย่างดีต่อจากทุกท่านนะครับก็ไว้ใจผมได้ก็จะทำเหมือนเดิมแบบนี้ตลอดไปแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นอย่างเช่นแบบเรื่องโกนเรื่องฟีนเรื่องเหวี่ยงก็จะพยายามทำให้น้อยลงก็จะดูแลกันและกันอีกไปตลอดใช่I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're whole. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. ให้ดูแลเจ้าสาวนะครับต้องดิวอย่างดีนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีสุดนะฮะก็ขอให้น้องโยท่องไว้คำหนึ่งคือยอมนะครับถ้ายอมแล้วทุกอย่างจะจบนะครับก็ในโอกาสนี้ก็ขออวยพรนะครับให้คู่บ่าวสาวเนี่ยอยู่จนแก่จนเฒ่านะฮะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับWhen I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight.
้ามาทำงานปีแรกนะคะก็ทำงานกับพี่ดิวตั้งแต่ปีแรกแล้วกับพี่โยด้วยนะคะก็ประมาณ 7-8 ปีแล้วก็เป็นพี่สาวที่น่ารักนะคะแล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็เก่งนะคะให้คำปรึกษาที่ดีกับน้องมาตลอดก็ไม่แปลกใจค่ะว่า2คนนี้จะคู่กันเพราะว่าเป็นทั้งคนเก่งคนดีแล้วก็น่ารักมอบแต่สิ่งดีๆให้น้องๆแล้วก็คนรอบข้างตลอดค่ะก็ขอให้คู่รักประสบความสำเร็จทั้งความรักนะคะแล้วก็ครองคู่กันนานๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณคุณโบด้วยนะคะ I don't deserve this you look perfect tonight